ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงยอมเปย์ค่ารักษาสัตว์แพงกว่าค่าข้าวตัวเองยอมอดหลับอดนอนมานั่งป้อนยาหรือคอยซื้อลูกชิ้นปิ้งไปถวายแก๊งสี่ขาที่นอนพุงกลางอยู่หน้าเซเว่นทั้งที่รู้ว่าทำไปก็ไม่ได้เงินหรืออะไรตอบแทนกลับมาเลยสักบาทคำตอบมันซ่อนอยู่ในความขี้สงสารที่ฝังรากลึกของพวกเรานี่แหละครับลึกๆแล้วคนที่ชอบช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวมักจะมีเซนส์ของความรักและรักความยุติธรรมที่แรงกล้ามากๆเราทนเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่ไร้ทางสู้ต้องมาทนทุกข์ไม่ได้หรอกครับความสุขเวลาที่เห็นเขากลับมาวิ่งเล่นได้หรือแค่เขายอมเลียขนมจากมือเราเป็นเหมือนพลังงานวิเศษที่ทำให้เรามีแรงเดินหน้าสู้ชีวิตต่อไปได้แต่ความจริงที่แอบน่าตกใจและตลกร้ายนิดๆก็คือยิ่งคุณมีหัวใจที่พองโตยิ่งคุณแคร์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเสี่ยงที่จะเผลอแบกโลกทั้งใบเอาไว้จนแบตเตอรี่หัวใจตัวเองหมดเกลี้ยงเอาได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วเส้นบางๆมันอยู่ตรงไหนกันล่ะครับจุดไหนที่ความเมตตาอันแสนอบอุ่นของเรามันเริ่มกลายเป็นความเหนื่อยล้าที่ค่อยๆแอบขโมยรอยยิ้มของเราไปสิ่งมีชีวิตล่องหองที่เรียกว่าภาวะความล้าจากการสงสารหรือ compassion fatigueมันคือความรู้สึกฟีดแบนเหมือนลูกโป่งโดนปล่อยลมแล้วยิ่งยุคนี้อาการหมดไฟของคนรักสัตว์อย่างเรามันทวีความรุนแรงขึ้นเป็น10เท่าเลยนะครับเมื่อถูกบวกเข้ากับพฤติกรรมติดหน้าจอของพวกเราลองนึกภาพตามนะครับตอนเรานั่งเบียดกันบนรถตู้ตอนเย็นๆหวังจะไถมือถือดูคลิปแมวตลกๆเพื่อหิวใจแต่เชื่อไหมครับว่าสถิติเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่าคนไว้ผู้ใหญ่อย่างพวกเรากว่า 70% กำลังโดนโซเชียลมีเดียสูบพลังจิตใจไปแบบไม่รู้ตัวเพราะการที่เราต้องทนเห็นโพสต์ขอรับบริจาคเคสสัตว์ป่วยหนักๆหรือเรื่องราวบีบหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านหน้าจอนี่แหละครับมันคือตัวการที่จับความเครียดมายัดใส่กระเป๋าแป้แห่งความรู้สึกของเราจนมันหนักอึ้งเกินขีดจำกัดแล้วครับแล้วเรื่องที่แอบตลกร้ายที่สุดก็คือตอนแรกเราแค่เสพสื่อพวกนี้เพราะอยากเห็นปาฏิหาริย์อยากเห็นความหวังหรืออยากจะช่วยแชร์ต่อเพื่อต่อลมหายใจให้พวกเขาได้แต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเราดันใจดีเกินไปเผลอไปอุ้มเอาความเศร้าของโลกทั้งใบมาแบกไว้บนบ่าตัวเองจนหัวใจข้างในมันพังทลายลงมาเงียบๆถ้าการที่เราเป็นคนแคร์คนอื่นมากเกินไปมันกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองแบบนี้เราจะเอาชีวิตรอดจากลูปความเจ็บปวดนี้ได้ยังไงทางลอดเดียวที่จะทำให้เรายังเป็นคนใจดีได้โดยที่ใจไม่พังมันเริ่มต้นจากกฎง่ายๆที่อาจฝืนสัญชาตญาณคนรักสัตว์อย่างพวกเราที่สุดเลยครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่ากฎหน้ากากออกซิเจนลองนึกภาพตอนเรานั่งเครื่องบินนะครับแอร์โฮสเตสจะย้ำเสมอว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนค่อยหันไปสวมให้เด็กหรือคนข้างๆการช่วยเหลือสัตว์ก็เหมือนกันเลยครับการที่เราหันกลับมาดูแลตัวเองกินข้าวให้อิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยสักนิดครับแต่มันคือเงื่อนไขที่จำเป็นตั้งหากละครับลองสลับไปมองผ่านสายตาของเจ้านายสี่ขาดูสิครับถ้ามนุษย์อย่างเรามัวแต่จมอยู่กับเคสสัตว์ป่วยตรงหน้าจนตัวเองล้มพับไปแล้วใครจะอยู่เทอาหารเปียกหรือเกาพุงให้พวกเขาล่ะครับเราเลยต้องเปลี่ยนกรอบความคิดสมัยถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อมองภาพรวมทั้งสุขภาพของตัวเราเองครอบครัวและเด็กๆที่บ้านให้สมดุลกันด้วยครับแต่ความจริงอย่างหนึ่งที่มันอาจจะบีบหัวใจนิดนึงแล้วเราต้องกล้าที่จะลูบหลังตัวเองแล้วยอมรับมันให้ได้เพื่อปลดล็อกความกังวลทั้งหมดก็คือความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับและถึงเราจะพยายามทุ่มเทแค่ไหนเราก็ไม่สามารถโอบอุ้มและช่วยเหลือสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้ได้พอเราตระหนักได้แล้วนะครับว่าเราต้องสวมหน้ากากออกซิเจนเพื่อเซฟหัวใจของตัวเองให้แข็งแรงก่อนเป็นอันดับแรกคำถามสำคัญที่ต้องไปต่อก็คือแล้วกระบวนการฮีลใจหรือการเยียวยาตัวเองที่มันสามารถลงมือทำได้จริงๆท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวายในแต่ละวันเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับกระบวนการเยียวยาที่แท้จริงมันเริ่มต้นขึ้นง่ายๆในวินาทีที่เรากล้าจับปากกาขีดเส้นตั้งขอบเขตให้กับชีวิตตัวเองครับหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การเอาวิธีพวกนี้มาทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆให้ได้ครับเริ่มตั้งแต่ง่ายๆอย่างการทำดิจิทัลดีท็อกซ์ลองวางมือถือลงสักพักเลิกไถฟีดหาเคสรับบริจาคตอนกินข้าวแล้วหันไปทำอะไรที่ไม่ได้อยู่หน้าจอแทนเช่นลุกไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านหรือนั่งจัดของเล่นให้เจ้านายสี่ขาและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเราต้องฝึกใจให้แข็งพอที่จะกล้าพูดคำว่าไม่ให้เป็นเราต้องกำหนดเวลาพักเบรกส่วนตัวแบบเด็ดขาดชนิดที่ว่าทิ้งตัวลงนอนแล้วห้ามใครมากวนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่อารมณ์ให้ตัวเองบ้างพร้อมกับเรียนรู้ที่จะยอมรับความสงบนิ่งนั่งถอนหายใจยาวๆและบอกตัวเองว่าเรื่องเลวร้ายบางอย่างบนโลกใบนี้มันก็อยู่เหนือการควบคุมของเราจริงๆเพื่อประคองสมดุลชีวิตของเราไม่ให้พังทลายไปซะก่อนครับท้ายที่สุดแล้วนะครับการที่เรากัดฟันตัดใจปล่อยวางในบางเรื่องหรือการที่เราขอนอนพักนิ่งๆในวันหยุดเนี่ยมันไม่ใช่การยอมแพ้หรือแปลว่าเรากลายเป็นคนใจดำเลยนะแต่มันคือวิธีเดียวจริงๆครับที่จะรักษาสภาพจิตใจของเราให้ยังคงเป็นผู้ให้ที่แข็งแกร่งและมีรอยยิ้มที่อบอุ่นได้ในระยะยาว
แล้วพี่ๆทุกคนล่ะครับเคยเจอกับภาวะหมดไฟจากการพยายามช่วยเหลือคนอื่นหรืออดหลับอดนอนดูแลสัตว์เลี้ยงบ้างไหมมีวิธีฮีลใจตัวเองดึงสติกลับมายังไงมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับและคอมเมนต์ของพี่ๆทุกคนจะช่วยปรับปรุงช่องเหมียวเรียกทรัพย์ให้ดีขึ้นฝากกดไลค์แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ